สวัสดีค่ะก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านกันนุกอีกแล้วค่ะวันนี้นะคะนุกมาชวนทำครีมปิดผมขาวแบบธรรมชาติ 100% นะคะไม่สารเคมีปนเปื้อนเลยนะคะซึ่งทำง่ายนะคะทุกสิ่งหาซื้อได้ที่ Lazada นะคะดูนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ก่อนค่ะสูตรนี้เหมาะกับใครคะเหมาะกับคนที่ผมหลุดเรื่องง่ายมีผมขาวนะคะรวมถึงคนที่มีปัญหารังแคบนหนังศีรษะอายุเยอะขึ้นนะคะสูตรนี้ทั้งเป็นปิดผมขาวได้และบำรุงผมในตัวค่ะแต่ก่อนไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะเดี๋ยวเราไปร่วมลงมือทำกันเลยสูตรนี้นะคะขั้นตอนแรกเราจะใช้น้ำก่อนเลยค่ะผสมกับกัวกรัมค่ะทีนี้เรามาดูประโยชน์ของกัวกรัมกันนะคะกัวกรัมนะคะเป็นอิมเมนไฟเออร์นะคะช่วยเพิ่มความหนืดตามธรรมชาตินะคะเป็นของอินเดียนะคะตัวนี้นะคะหาซื้อได้ที่ Lazada หรือ Shopee ค่ะซึ่งตัวนี้นะคะมีคุณสมบัติอย่างหนึ่งนอกจากความหนืดนะคะทำให้เส้นผมเกาะติดง่ายแล้วนะคะทำให้ผมนุ่มอีกด้วยนะคะหลังจากนั้นนะคะเราควรกัวกรัมให้ละลายให้หมดค่ะนะคะกัวกรัมนะคะให้ละลายให้หมดเหมือนคนแป้งอะค่ะให้ละลายให้หมดเลยนะคะค่อยๆคนนะคะตัวนี้นะคะจะทำให้ผมนะคะนิ่มนะคะและที่สำคัญนะคะช่วยทำให้สีผมนะคะติดทนมากๆเลยนะคะเขาก็จะขึ้นเท็กเจอร์ประมาณนี้นะคะจนได้ในลักษณะอย่างนี้แล้วนะคะเราก็ใส่เฮนน่าลงไปค่ะก็ในลักษณะอย่างนี้นะคะประมาณ2 ช้อนนะคะหลังจากนั้นนะคะผงเฮนน่านะคะกับตัวนี้ให้เข้ากันให้เข้ากันลักษณะอย่างนี้ค่อยๆคนนะคะเดี๋ยวเราจะไปตั้งไฟใช้ไฟต่ำนะคะใช้ไฟอ่อนๆเลยนะในการทำให้เดือดนะคะแล้วค่อยๆคนนะคะใช้ไฟอ่อนเลยนะคะคนอย่าหยุดมือนะคะในขั้นตอนนี้นะคะเราจะทำครั้งหนึ่งเนี่ยเวลาเราใส่บรรจุไว้ถ้าเราใช้ไม่หมดนะคะจะอยู่ได้ประมาณ1 เดือนนะคะในตู้เย็นนะคะแล้วค่อยๆแบ่งออกมาใช้นะคะกิ่งลงไปค่ะทีนี้เทียนกิ่งนะคะสรรพคุณของเทียนกิ่งดีอย่างไรเรามาดูกันเลยจ้าเทียนกิ่งนะคะเป็นยาย้อมผมแบบธรรมชาติและบำรุงหนังศีรษะด้วยนะคะรวมถึงคนที่มีปัญหารังแคนะคะเทียนกิ่งจะช่วยหยุดได้นั่นเองค่ะไปตั้งไฟแล้วก็มันเดือดแล้วนะคะให้เพื่อนๆนะคะนำมาตั้งไว้ในอุณหภูมิห้องจนเย็นนะคะหลังจากนั้นเอาไปหมักนะคะค่ะหลังจากทำแล้วเราก็ไปหมักกันนะคะซึ่งแนะนำนะคะว่าทาให้หนาๆหน่อยและที่สำคัญอีกเคล็ดลับหนึ่งนะคะต้องสระผมก่อนทำนะคะหลังจากสระแล้วนะคะเป่าใดให้แห้งค่ะและใช้ครีมหมักผมตัวนี้นะคะทีนี้เรามาดูสรรพคุณแต่ละอย่างที่เราใช้ในครีมตัวนี้กันว่าดีอย่างไรเลยจ้าสำหรับครีมปิดผมขาวสูตรนี้นะคะตัวแรกตัวโชว์โรงคือนะคะกัวกรัมค่ะกัวกรัมเป็นลักษณะอย่างไรเป็นผงสีขาวๆนะคะใช้นะคะในการทำอาหารเพื่อทำให้เท็กเจอร์นั้นข้นขึ้นนะคะซึ่งเชฟทั่วโลกใช้นะคะลักษณะนะคะของกัวกรัมจะมีผงสีเหลืองอ่อนนะคะสามารถในละลายน้ำได้ดีนะคะและละลายได้ดีที่สุดในน้ำเย็นนะคะซึ่งกัวกรัมนะคะเป็นไฮโดรเจนคลอไรด์ค่ะประเภทโพลีแซคคาไรด์ค่ะที่สกัดจากเนื้อในของเม็ดกลัวนะคะที่มีถิ่นกำเนิดจากประเทศ
อินเดียและปากีสถานนั่นเองค่ะซึ่งเจ้าตัวกัวกรัมเนี่ยดีอย่างไรกับเส้นผมเรามาตามไปดูกันเลยค่ะกัวกรัมนะคะทำหน้าที่กักเก็บความชุ่มชื่นแก่เส้นผมนะคะให้ผมนะคะที่มีปัญหาแล้วใช้ครีมปิดผมขาวสูตรนี้นะคะมีความชุ่มชื่นมากยิ่งขึ้นค่ะทำหน้าที่เป็นครีมนวดผมและทำให้ผมเรียบรื่นไม่ฟูค่ะและป้องกันการแตกหักของผมได้นะคะลดปัญหาการชี้ฟูของเส้นผมปกป้องเส้นผมจากมลภาวะและป้องกันไฟฟ้าสถิตค่ะและลดการสะสมของผลิตภัณฑ์ที่เรารับไปนะคะบางคนอาจจะใช้สเปรย์แต่งผมมากเกินไปตัวนี้ช่วยได้ค่ะและที่สำคัญนะคะทำให้ผมจัดทรงง่ายยิ่งขึ้นเนื่องจากทำหน้าที่เป็นตัวขจัดผมพันกันนั่นเองค่ะทีนี้ตัวที่2นะคะที่เราใช้กันเลยก็คือเฮนน่านั่นเองค่ะเรารู้กันอยู่แล้วนะคะเฮนน่านั้นช่วยปิดสีผมอย่างธรรมชาติค่ะเฮนน่าดีอย่างไรค่ะเฮนน่านอกจากปิดสีผมแล้วช่วยป้องกันรังแคอาการคันหนังศีรษะค่ะปกป้องเส้นผมจากแสงแดดฝุ่นฟันนะคะช่วยให้เส้นผมช่วยให้รากผมนะคะแข็งแรงและยังทำให้ผมมีประกายเงางามอีกด้วยค่ะรักษาสมดุลของสภาพเส้นผมที่ถูกทำลายนะคะและรักษาความเป็นกรดเป็นด่างให้กับหนังศีรษะได้นั่นเองค่ะแบบนี้เพื่อนๆก็ไม่ควรพลาดนะคะที่จะไปทำกันนะคะก็ลองไปทำกันดูนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะนุกและทีมงาน Easy Home ทุกคนนะคะก็หวังว่าคลิปนี้ของนุกนะคะจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กันเลยจ้าและที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์จ้าเพื่อบอกต่อคลิปดีๆเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ